สิบโทโน้ตนักฆ่าเหนือพระการสิบโทโน้ตเป็นเด็กวัดทองบางระมาดตลิ่งชันเป็นรุ่นพี่ของยูทูบเบอร์ชื่อดังครูโยลูกชาวสวนซึ่งอาศัยอยู่แถวบ้านครูโยจากคำบอกเล่าของครูโยนั้นเขาเป็นคนน่ารักเรียบร้อยนิสัยดีมากและของแท้ด้วยสิบโทโน้ตสมเกียรติน้อยเล็กรับราชการสารวัตรทหารที่มณฑลทหารบกที่14ร21ค่ายนวมินทร์ชลบุรีมีอาชีพเสริมเป็นนักฆ่าตามบัญชีดำตัวฉกาจต่อมาได้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าเสียหวดและแดงสิงห์ป่าซุงหลังจากนั้น1 ปีชื่อของมือปืนพระการที่เกี่ยวข้องกับการตายทั้ง2 ศพได้รับการจับตามองจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนอกจากนี้ยังต้องสงสัยว่าสิบโทโน้ตเป็นผู้ลั่นไกสังหารสท.บ้านบึงรวม3 ศพซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชัยขาวถูกสั่งเก็บทั้งนี้ยังไม่นับรวมถึงอีกหลายคดีที่สิบโทโน้ตเข้าไปมีส่วนพัวพันด้วยแต่ดูเหมือนกฎหมายบ้านเมืองจะไม่สามารถจัดการกับมือปืนรูปหล่อรายนี้ได้แม้แต่ครั้งเดียวแต่ในที่สุดสิบโทโน้ตก็หนีหนี้กรรมที่ตัวเองก่อขึ้นไม่พ้นเมื่อถูกลากไปยิงทิ้งพร้อมกับนายประเชิญบุญปราโมทย์กำนันตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีและคนขับรถเมื่อวันที่22 มีนาคม พ.ศ. 2536บริเวณริมถนนสายท่ามะปรางวัดโป่งก้อนเศร้าอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีทั้ง3 ศพถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมโดยคนร้ายจับมัดมือมัดเท้าและจ่อยิงหัวสมองกระจายคล้ายกับโกรธแค้นกันมานานหลายปีปมปริศนาที่ทิ้งไว้ให้คบคิดในคดีนี้คือทำไมมือปืนพระการอย่างสิบโทโน้ตที่มากด้วยประสบการณ์ถึงถูกหิ้วมายิงทิ้งอย่างง่ายดายเช่นนี้สภาพศพของสิบโทโน้ตและกำนันประเชิญพร้อมด้วยคนขับรถที่ถูกพบมีลักษณะคล้ายกันจะถูกมัดมือมัดเท้าและรัดคอก่อนที่จะถูกยิงในระยะเผาขนทีละศพใกล้กันนั้นพบรถมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่ของกำนันประเชิญจอดทิ้งอยู่พลตำรวจตรีเสรีภักดิ์พิบูลผู้บังคับการภาค 1ลงมาควบคุมคดีอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่าคนอย่างสิบโทโน้ตที่มีประวัติโชคโชนเป็นมือฆ่าระดับพระการแต่ทำไมถึงไม่สามารถต่อสู้กับคนร้ายได้ก่อนเกิดเหตุกำนันประเชิญพร้อมด้วยสิบโทโน้ตเดินทางมาดูกิจการรับเหมาก่อสร้างในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่ามีเพียงประเด็นเดียวคนร้ายต้องเป็นคนมีสีและรู้จักมักคุ้นกับสิบโทโน้ตเป็นอย่างดีจึงสามารถเข้าประชิดตัวปลดอาวุธและลากมายิงทิ้งได้จากการสอบปากคำพยานประกอบกับหลักฐานต่างๆเชื่อว่าเหตุเกิดระหว่างที่รถของกำนันประเชิญและสิบโทโน้ตแล่นอยู่บนถนนองครักษ์นครนายกเพื่อเดินทางกลับมายังชลบุรีโดยระหว่างทางทีมฆ่าซึ่งเป็นคนมีสีตั้งด่านเถื่อนทำทีเป็นตรวจค้นรถของเหยื่อจากนั้นได้ปลดอาวุธทั้งหมดและหิ้วมาฆ่าทิ้งและเชื่อว่าคนร้ายต้องสนิทสนมหรือรู้จักกับสิบโทโน้ตเป็นอย่างดีจึงไม่มีการต่อสู้ขัดขืนถึงจุดนี้คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของทีมพระการในสังกัดพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์รู้จักกันดีในแวดวงผู้มีอิทธิพลกับฉายาหัวหน้าซุ้มมือปืนระดับต้นๆของภาคตะวันออกพันตำรวจโทพันศักดิ์เป็นมือพิฆาตระดับแนวหน้าคนหนึ่งแต่ในทางลับเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการตามบัญชีดำให้กับหน่วยราชการแห่งหนึ่งนอกจากนี้ยังมีสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเจ้าพ่อใหญ่แห่งภาคตะวันออกและเจ้าพ่อบางคนการตามเก็บบุคคลตามบัญชีดำนั้นพันตำรวจโทพันศักดิ์มักจะมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องด้วยโดยฝ่ายตรงข้ามกับรายชื่อผู้ไม่พึงปรารถนาในบัญชีดำจะจ้างทีมพันตำรวจโทพันศักดิ์จัดการกับคู่อริให้เร็วขึ้นซึ่งเท่ากับว่าการฆ่าแต่ละครั้งนอกจากจะได้ความดีความชอบกับหน่วยงานแล้วยังได้เงินติดปลายนวมจากคู่อริของเหยื่ออีกต่างหากตามรายงานพบว่าสิบโทโน้ตเคยเป็น1 ทีมพิฆาตของพันตำรวจโทพันศักดิ์มาก่อนแต่ภายหลังแยกออกมารับงานอิสระแบบไม่เลือกในขณะที่พันตำรวจโทพันศักดิ์ยังคงยึดถือแนวทางของตัวเองด้วยการสังหารคนในบัญชีดำเท่านั้นลูกทีมของพันตำรวจโทพันศักดิ์มีอยู่ 5-6 คนซึ่งล้วนแต่รู้จักกับสิบโทโน้ตในฐานะเพื่อนร่วมงานทั้งสิ้นด้วยเหตุผลเหล่านี้จึงน่าเชื่อว่าทีมของพันตำรวจโทพันศักดิ์คือผู้ที่หิ้วสิบโทโน้ตและกำนันประเชิญไปยิงทิ้ง
โดยที่ทั้งสองคนไม่มีโอกาสต่อสู้หรือขัดขืนและสิ่งที่สร้างความมั่นใจในข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่คือ10 โทโน้ตและกำนันประเชิญล้วนแต่มีชื่ออยู่ในบัญชีดำด้วยกันทั้งสองคนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตั้งประเด็นการสังหารโหด3 ศพ10 โทโน้ตและกำนันประเชิญว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งระหว่างกำนันประเชิญและกำนันแบงค์ซึ่งรุนแรงถึงขั้นไล่ยิงกันมาแล้วแม้ว่ากำนันทั้งสองคนจะอยู่ใต้อานัตของเจ้าพ่อใหญ่เช่นเดียวกันแต่ก็มักจะมีปัญหากันมาตลอดแต่ที่รุนแรงที่สุดเป็นความขัดแย้งเรื่องแย่งชิงผลประโยชน์การประมูลบ่อดินลูกรังและการถมที่ดินมูลค่า10 ล้านบาทจนล่วงเข้าปีพ.ศ. 2535ทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากอีรันพันตูกันอย่างเต็มลูกสูบโดยกำนันแบงค์ถูกมือปืนบุกยิงที่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจนลูกตาหลุดไปข้างหนึ่งจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ตามราวีกันไปมาแต่ยังไม่มีใครเพลียงพล้ำจนกระทั่งเมื่อปลายปีพ.ศ. 2535กำนันประเชิญได้ตัว10 โทโน้ตมือฆ่าระดับภาคกลางมาเป็นพวกในฐานะผู้คุ้มกันทำให้กำนันแบงค์ถึงกับผวาเพราะรู้กิตติศัพท์นับไม่ถ้วนของ10 โทโน้ตเป็นอย่างดีและเข้าใจว่าคู่อริคงจะจัดการกับตัวเองอย่างแน่นอนด้วยเหตุผลที่10 โทโน้ตเข้าพวกกับกำนันประเชิญทำให้กำนันแบงค์ตัดสินใจเผด็จศึกอย่างเด็ดขาดโดยว่าจ้างทีมฆ่าของพันตำรวจโทพันศักดิ์ซึ่งสนิทสนมกันอยู่แล้วให้จัดการเก็บกำนันประเชิญเป็นการตัดหน้าก่อนที่ตัวเองจะมีภัยจึงไม่น่าแปลกใจที่10 โทโน้ตและกำนันประเชิญจะถูกจ่อยิงจนตาหลุดหลังจากถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้เพื่อเป็นการแก้แค้นที่กำนันแบงค์เคยถูกลอบยิงจนเสียดวงตาไป1 ข้างหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าทีมราชการของพันตำรวจโทพันศักดิ์คือมือปืนที่เด็ดหัว10 โทโน้ตและกำนันประเชิญหลายฝ่ายก็มองรูปการออกว่าคดีนี้ไม่มีทางจับผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอนเพราะการฆ่าครั้งนี้อยู่ภายใต้บัญชีดำโดยเฉพาะ10 โทโน้ตเป็นมือปืนที่สังหารเหยื่อมานับไม่ถ้วนตกเป็นผู้ต้องหาหลายต่อหลายครั้งแต่กลับไม่เคยได้รับโทษทันที่ก่อขึ้นเลยด้วยไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะจัดการตามกฎหมายบ้านเมือง10 โทโน้ตจึงระเหยลอยนวลไปได้ทุกครั้งในที่สุดมาตรการขั้นเด็ดขาดจึงถูกงัดออกมาใช้เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือประกาศอย่างโน้ตยังมีพญายม